สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการประชุมสรุปสำนวนคดีระเบิดแยกราชประสงค์แล้วก็ท่าเรือสาทรนะคะโดยคาดว่าจะส่งฟ้องได้ภายใน2 สัปดาห์ค่ะส่วนการสอบสวนคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงล่าสุดขออนุมัติศาลทหารออกหมายจับผู้กระทำผิดแล้วพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประชุมร่วมกับพลตำรวจโทศิวรารัสิภามนกุลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงพร้อมร่วมกันแถลงข่าวโดยยอมรับนะคะว่าศาลทหารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในความผิดฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูงตามกระบวนกฎหมายอาญามาตรา 112 หลังจากที่ทางกองทัพร้องเรียนว่ามีกลุ่มบุคคลมีพฤติการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งตำรวจก็จะคุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลทหารฝากขังในวันพุธที่ 21 ตุลาคมนี้แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ว่าผู้ต้องหานั้นมีกี่คนแล้วก็เป็นบุคคลใดบ้างค่ะมีหลักฐานให้มีหลักฐานกองทัพร้องทุกข์แสดงว่ามีกลุ่มผู้ต้องหาแล้วใช่ไหมครับกลุ่มผู้ต้องหานี่เรารู้ตัวแล้วใช่ไหมครับคดี 112 ครับท่าน ออกหมายจับแล้วครับ ออกหมายจับแล้วกี่คนครับท่านครับ ความลับให้อยู่ในสำนวน มีเกี่ยวข้องด้วยไหม2 หรือ 10 ครับ2 หรือ 10ครับท่าน โอเคขอบคุณมากไม่เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวดูนะฮะตอนฝากขังก็รู้ฮะน่าจะ 21 ฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกล่าวย้ำนะคะว่าคดีนี้หากตรวจสอบพบบุคคลใดเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีกันทั้งหมดซึ่งก็จะเป็นไปตามข้อเท็จจริงแล้วก็กฎหมายส่วนความคืบหน้าคดีระเบิดแยกราชประสงค์และก็ท่าเรือสาทรในวันนี้ก็มีการประชุมเพื่อสรุปสำนวนในเบื้องต้นและตรวจสอบพยานหลักฐานโดยวันพรุ่งนี้ค่ะพนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนคดีให้กองบังคับคดีเพื่อรายงานต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคาดว่าก็จะใช้เวลาไม่เกิน2 สัปดาห์จะส่งฟ้องนายบินดาเติร์กมูฮัมหมัดหรือว่าอาเดมคาราดักและนายมาดาลียูซุฟู2 ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในขณะนี้โดยมั่นใจในหลักฐานที่มีอยู่ค่ะ